Thank you, ladies and gents. Please be seated. ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ So this is my last chance to talk to you. นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่ผมจะได้คุยกับพวกคุณ And it's just quite a short message, just 45 minutes. แล้วก็เป็นข้อความสั้นๆ45นาที So I'm going to try and fit in 2 stories for you. แล้ววันนี้ผมก็พยายามจะเล่า2เรื่องให้กับพวกคุณได้ฟัง And the first one is to do with the relationship between the kings and the priests. สิ่งแรกก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์และปุโรหิต Business people and the church and the pastors. ระหว่างนักธุรกิจแล้วคริสตจักรและศิษยาภิบาล Because Pastor Henry asked me to explain all of that. เพราะว่าอาจารย์เฮนรี่นั้นขอให้ผมได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ And then the second section is going to be a story from the marketplace. แล้วเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องราวจากแวดวงธุรกิจ And I want to show you a modern day example of how the Lord wants us to do business. แล้วผมอยากที่จะแสดงให้คุณได้เห็นว่าพระเจ้าอยากให้เราทำธุรกิจในยุคปัจจุบันอย่างไร So that everybody prospers out of every deal we do. เพื่อที่ทุกฝ่ายจะเจริญรุ่งเรืองจากทุกธุรกิจที่เราทำ And that way we never end up with poverty. ทำให้เราจะไม่ไปจบที่ความยากจน And the whole community prospers together. แล้วทั้งสังคมก็จะและท้องถิ่นของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน Okay, let's get on to covering. เราจะพูดถึงการปกคลุม That means a spiritual covering from a หมาย church. ถึงการปกคลุมฝ่ายวิญญาณจากคริสตจักร So we spoke about this last night at the dinner meeting. เมื่อคืนนี้ที่มีรับประทานอาหารเย็นเราได้พูดถึงเรื่องนี้บ้าง But this morning I'm going to expand on that. แต่ว่าเช้านี้ผมก็จะขยายเรื่องนี้มากขึ้น So I lecture to tens of thousands of Christian business people every year. ทุกๆปีเนี่ยผมได้สอนเรื่องนี้กับนักธุรกิจคริสเตียนเป็นหมื่นๆคน And I know from talking to them that maybe 50% of them have left the church. แล้วจากที่คุยกับพวกเขาผมรู้ว่ามากกว่า 50% ได้ออกจากคริสตจักร They're still Christians, but they just don't go to church anymore. เขายังเป็นคริสเตียนอยู่แต่ไม่ไปคริสตจักรอีกต่อไป And they leave the church for many reasons. แล้วเขาก็ออกจากคริสตจักรหลายเหตุผลด้วยกัน Some of them try to control the pastor. บางคนพยายามที่จะควบคุมศิษยาภิบาล And of course that leads to conflict, so they leave the church. นั่นทำให้เกิดความขัดแย้งเขาจึงออกจากคริสตจักร Some of them don't agree how the church is spending the tithes and offerings. บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีที่คริสตจักรใช้10ลด Some of them think the church is a bad business model. บางคนก็คิดว่าคริสตจักรนั้นเป็นรูปแบบธุรกิจที่แย่ Some of them are told if they sow they will reap, but they never reap. บางคนบอกว่าหว่านแล้วต้องเก็บเกี่ยวทำไมไม่ได้เก็บเกี่ยว Some of them are told the church is going to take the city. บางคนก็บอกว่าคริสตจักรบอกไม่ใช่เหรอว่าจะครอบครองทั้งเมือง But the church doesn't take the city, and the city deteriorates into drug-sniffing mess. แล้วคริสตจักรก็ไม่เห็นจะครอบครองเลยปล่อยให้เมืองเต็มไปด้วยคนติดยา And some of them leave church for stupid reasons. บางคนก็ออกจากคริสตจักรด้วยเหตุผลที่โง่ Like the pastor didn't greet me at the door today. อย่างเช่นเพราะว่าศิษยาภิบาลไม่ไปต้อนรับหน้าประตูโบสถ์ So note, I'm not criticizing the church here. ผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้มาเพื่อวิจารณ์คริสตจักร I'm just telling you why business people leave the church, sometimes crazy reasons. แต่ผมอยากจะบอกให้ฟังว่าเหตุผลที่ทำไมนักธุรกิจถึงออกจากคริสตจักรซึ่งบางครั้งก็เป็นเหตุผลที่โง่เขลา But you know the funny thing in the marketplace? รู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่ตลกในแวดวงธุรกิจ Those business people who leave the church are not doing so well. คนที่นักธุรกิจที่ออกจากคริสตจักรก็ทำธุรกิจได้ไม่ดีนัก Because they have no spiritual covering. เพราะเขาไม่ได้รับการปกคุมฝ่ายวิญญาณ And they have no accountability line to somebody higher up. แล้วเขาก็ไม่มีคนที่เขาสามารถที่จะให้ความเชื่อถือไว้วางใจได้ And also they have nowhere to send people to be discipled. แล้วก็ไม่มีวิธีที่จะส่งคนไปสร้างสาวก And they seem to be always praying for breakthrough. แล้วคนเหล่านี้ก็ชอบอธิษฐานเผื่อการทะลุทะลวง But the breakthrough never comes because there's no pastoral covering. แต่การทะลุทะลวงก็ไม่มาเพราะไม่ได้รับการปกคลุมจากศิษยาภิบาล I try to explain to them, you are going into the marketplace taking on an evil spirit of Babylon. ผมพยายามจะอธิบายให้เขาฟังว่าการที่เขาเข้าไปในแวดวงธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปยึดครองบาบิโลน And you are trying to do it with no spiritual covering. That's impossible. แล้วพยายามจะทำโดยไม่มีการปกคลุมฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นไปไม่ได้ So I give them a biblical example. ผมก็เลยให้ยกตัวอย่างจากข้อพระคัมภีร์ให้เขาฟัง And I tell them about the incident of Moses when he had to fight the Amalekites. ผมก็เล่าให้ฟังเรื่องเหตุการณ์ที่โมเสสจะต้องสู้กับชาวอามาเลก
So you remember the Amalekites Amalek was in charge of the Amalekites. จำได้ใช่ไหมว่าอามาเลกเป็นคนดูแลกองทัพของชาวAmalek is the grandson of Esau. อามาเลกนั้นเป็นหลานของเอซาว And the prophetic word over Esau from his father Isaac was, "You shall live by the sword." แล้วคำเผยพระชนะจากอิสอัคพ่อของเอซาวก็คือเจ้าจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการต่อสู้ That means your generation shall be fighting wars. แสดงว่าคนรุ่นเจ้าจะต้องต่อสู้ในสงคราม So by the time the Hebrews are leaving Egypt on their way to the promised land, ระหว่างที่คนฮิบรูออกจากอียิปต์กำลังจะเข้าดินแดนพันธสัญญา they are crossing the desert, which is controlled by the Amalekites. เขากำลังเดินข้ามทะเลทรายซึ่งคนอามาเลกเป็นคนดูแลอยู่ Now the Amalekites have been living by the sword for many generations. แล้วคนอามาเลกก็ใช้ชีวิตอยู่ต่อสู้สงครามมาหลายชั่วอายุคน They are a very aggressive army. เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งแข็งกร้าว They are the best army in the whole of the Middle East. เป็นกองทัพที่ดีที่สุดในตะวันออกกลาง And Moses is leading a bunch of slaves across their territory. แล้วโมเสสก็กำลังนำทาสเนี่ยก้าวผ่านดินแดนของพวกนี้ And the Amalekites are picking them off with the stragglers one by one by แล้ว one. คนอามาเลกก็กำลังจัดการทาสเหล่านั้น And eventually they get to Rephidim. แล้วสุดท้ายก็ได้มาถึงเรฟิดีม And the Amalekites come around the front and block God's people from going to the promised land. แล้วกองทัพของอามาเลกก็เข้ามาแล้วก็ไม่ให้พวกคนของโมเสสเข้าไปดินแดนพันธสัญญา So Moses says, "Joshua, come here. โมเสสก็เลยบอกโยชูวามานี่สิ I want you to take this army of slaves and go and destroy this army of experts." ต้องโมเสสก็เลยบอกโยชูวาว่าให้เอากองทัพของท่านี้ไปต่อสู้กับกองทัพของอามาเลก Joshua must be thinking, "Hey Mo, you're crazy. โยชูวาอาจจะคิดว่าโมเสสบ้าหรือเปล่า We're going to get wiped out here." โดนกวาดราบเป็นหน้ากองแน่ Moses says, "Don't worry, I will cover you. แต่โมเสสบอกว่าไม่ต้องกลัวเราจะปกคุมเจ้าเอง I will provide my spiritual covering for you." จะให้การปกคุมฝ่ายวิญญาณแก่เจ้า So Joshua then went and he attacked the Amalekites. โยชูวาก็เลยไปและต่อสู้กับชาวอามาเลก And while he had a spiritual covering with Moses' arms up, he was winning the battle. เมื่อโมเสสนั้นยกมือขึ้นและอธิษฐานปกคลุมโยชูวาก็ชนะสงคราม But every time Moses got tired, his arms came down. แล้วทุกครั้งเวลาโมเสสเหนื่อยแล้วก็วางมือลง Remember, Moses was over 80 years old. จำได้ใช่ไหมโมเสสก็อายุ80กว่าแล้ว So the covering got weak. บางครั้งการปกคลุมก็อ่อนแอไปบ้าง And so Aaron and Hur came and held his arms up. อ่า Aaron and Hur. อารอนกับเฮอร์ก็เลยเข้ามาช่วยยกมือของโมเสสขึ้น And then the covering was strong again. แล้วการปกคลุมก็เข้มแข็งขึ้นอีก And Joshua defeated the Amalekites at the end of the day. แล้วโยชูวาก็เอาชนะกองทัพอามาเลกได้ So you can see here the slaves defeated the best army in the world คุณจะเห็นว่าทาสนั้นสามารถเอาชนะกองทัพที่ดีที่สุดในโลกได้ because they had a spiritual covering. เพราะว่ามีการปกคลุมฝ่ายวิญญาณ So I'm telling this to the business people. ผมก็เล่าเรื่องนี้ให้กับนักธุรกิจฟัง And I like to give them an example that happened to me in the SAS. แล้วผมก็ชอบเล่าตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับผมในขณะที่อยู่ในกองทัพ You see, when I was in the special forces, our enemy were building a massive arms cache. ในขณะที่ผมทำงานในกองทัพนั้นศัตรูของเราก็มีคลังอาวุธสงคราม They were accumulating weapons and rifles and tanks against us. เขาสะสมปืนสะสมรถถังเพื่อที่จะต่อสู้กับเรา And they buried them underground in a neighboring country. แล้วเขาก็ฝังอาวุธสงครามไว้ที่ประเทศเพื่อนบ้าน And a small group of us had to go and blow it up. แล้วกลุ่มเล็กๆซึ่งรวมถึงผมต้องไปที่นั่นแล้วระเบิดคลังสงครามนั้น But in order to blow it up, we had to cross the Zambezi River. จะต้องไปที่นั่นเราจะต้องข้ามแม่น้ำของแซมเบีย And then we had to walk 40 kilometers into Zambia, an enemy country, เราต้องข้ามแม่น้ำแล้วก็เดิน40 กิโลเมตร at night time. เวลากลางคืน Then we had to blow it all up. แล้วเราต้องระเบิดอาวุธสงครามนั้นให้หมด Then we had to run back to the Zambezi River. แล้วเราก็ต้องวิ่งกลับมาที่แม่น้ำแซมบีซี And we had to cross the river before the Zambian Air Force found us in Zambia. แล้วเราจะต้องข้ามมาก่อนที่กองทัพของแซมเบียจะเห็นเรา So when we got there one night, we set up our base camp. เมื่อเราไปถึงที่นั่นกลางคืนเราก็ตั้งแคมป์ And the people in our base camp,
These are our backup. These are our covering. ก็จะมีคนรออยู่ที่แคมป์ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นคนที่คอยหนุนหลังเรา And they took us across the Zambezi River. แล้วก็นำเราข้ามแม่น้ำแซมบีซี This is the fourth biggest river in the world. ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่อันดับ4ของโลก It is very, very wide. แล้วก็กว้างมาก And it's full of crocodiles. แล้วเต็มไปด้วยจระเข้ We cannot swim across it. ว่ายน้ำข้ามไม่ได้ So they took us across and put us on the north bank. กลุ่มนี้ก็พาเราข้ามไปแล้วก็พาไปอยู่ที่ทางเหนือ And then we went to go and blow up the arms. แล้วเราก็ไประเบิดคลังอาวุธสงคราม But after about an hour, we heard a big battle going on behind us. หลังจากนั้น1 ชั่วโมงเราก็ได้ยินเสียงต่อสู้อย่างดัง And we looked back at our base camp on the Rhodesian side of the river. แล้วเราก็มองไปที่ข้างหลังที่เราตั้งแคมป์ในฝั่งที่โรดีเซียนั้น And we saw just green tracer ammunition, green firing coming into our camp. แล้วเราก็เห็นไฟพุ่งเข้ามาที่แคมป์ของเรา Green tracer is Russians. The Russians were attacking our camp. ก็คือเป็นชาวรัสเซียที่กำลังโจมตีแคมป์ของเรา And you know, our base camp got wiped out. เบสแคมป์ของเราก็ถูกทำลายโดยสิ้นเชิง We did not protect our covering. เพราะว่าเราไม่ได้ปกป้องคนที่คุ้มครองเรา And so now we are stranded in Zambia. ตอนนี้เราก็เลยถูกทิ้งลำพังอยู่ที่แซมเบีย We still had to do the assignment, go and blow up this arms cache. แต่เราก็ยังคงต้องทำงานที่รับมอบหมายคือต้องไประเบิดคลังอาวุธ So we did that, and then early in the morning we're running back to the Zambezi. เราก็ไประเบิดคลังอาวุธแล้วเราก็เช้านั้นเราก็กลับมาที่ฝั่งแซมเบีย Wondering how will we get back before the Air Force comes to kill us. แล้วเราก็คิดว่าเราจะกลับไปฝั่งโรดีเซียยังไงก่อนที่กองทัพศัตรูจะเข้ามาระเบิดเรา But fortunately for us, the Rhodesian army had moved up and killed the enemy. แต่ว่าโชคดีคือกองทัพโรดีเซียของเรานั้นได้เคลื่อนทัพขึ้นมาแล้วก็ได้ฆ่าศัตรู And they brought some new boats, and we were able to get back across the river. แล้วเขาก็ได้นำเรือลำใหม่เข้ามาทำให้เราสามารถข้ามแม่น้ำได้ But the objective of the story here แต่ว่าจุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือ is that we, the best fighting force in the world, did not look after our base camp, our covering. เราเป็นกองทัพต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลกแต่ไม่ดูแลเบสแคมป์ที่คอยปกป้องเรา So I'm explaining this to the Christian business people ผมอธิบายสิ่งนี้ให้กับนักธุรกิจคริสเตียนได้ฟัง because I want them to make sure their covering is very strong. เพราะผมอยากจะให้เขามั่นใจว่าเขาจะต้องดูแลคนที่ปกคุมเขา Their covering is their local church leadership, their pastor. คนที่ปกคุมเขาก็คือผู้นำในคริสตจักรและศิษยาภิบาล And the intercessors and the connect group or home group leaders, that's their spiritual covering. นักอธิษฐานวิงวอนและคนที่อยู่ในกลุ่มโฮมกรุ๊ปของคุณ But this covering must be strong. การปกคุมนี้จะต้องเข้มแข็ง If it's a weak covering, like Moses' arms going down, the Amalekites will destroy you. ถ้าเป็นการปกคุมที่อ่อนแออย่างเช่นขณะที่โมเสสวางมือลงศัตรูก็สามารถโจมตีได้ So all of us in this room must protect our spiritual covering. เพราะฉะนั้นทุกคนในห้องนี้ก็จะต้องปกป้องผู้ที่ปกคุมเราด้วย Even if you're not in business. ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในแวดวงธุรกิจ If your gift is singing, for example, อย่างเช่นถ้าของประธานของคุณคือการร้องเพลง then you can be singing for your church to make sure your church's music group is nice and strong. คุณก็จะต้องเป็นนักร้องในคริสตจักรที่เข้มแข็งเพื่อที่จะให้ทีมนมัสการของคุณเข้มแข็ง But for business people, their gifting is to create wealth. แต่ว่าสำหรับนักธุรกิจของประธานก็คือการสร้างความมั่งคั่ง Therefore, they should fund their church so the church is strong and the covering is strong. เพื่อที่เขาจะสามารถสนับสนุนคริสตจักรแล้วก็ให้คริสตจักรนั้นเข้มแข็งเพื่อที่จะมาปกป้องคุณ So after I have explained all of this to the business people, หลังจากที่ผมได้อธิบายสิ่งเหล่านี้กับนักธุรกิจ they now have a different attitude to their church. ตอนนี้เขาก็มีทัศนคติที่แตกต่างไปต่อคริสตจักร They're thinking to themselves, okay, I'm not prospering in the marketplace เขาก็จะคิดว่าโอเคถ้าเราไม่ได้เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจ because I don't have this covering. นั่นเพราะว่าไม่ได้รับการปกคุมฝ่ายวิญญาณ But I need to go and get the covering from the church. เขาจึงจำเป็นจะต้องไปได้รับการปกคุมจากคริสตจักร And I know that the church needs my money. แล้วเขาก็รู้ว่าคริสตจักรก็ต้องการเงินของเขา So I need to go there and I need to release the money to the church. จึงจำเป็นที่ต้องกลับไปคริสตจักรและนำเงินเข้าคริสตจักร
And as long as the church is not building brothels, I don't care what they do with the money. That's their business. แล้วถ้าคริสตจักรไม่ได้นำเงินไปสร้างโรงโสเภณีก็ปล่อยคริสตจักรไปเถอะเขาจะเอาเงินไปทำอะไร My business is to go into the marketplace and defeat Babylon. เพราะว่าหน้าที่ของนักธุรกิจก็คือเข้าไปในแวดวงธุรกิจแล้วก็ทำลายบาบิโลน That is such a big job that I don't care what the church is doing. เพราะว่างานที่จะต้องทำนั้นมันใหญ่มากไม่ต้องมากังวลหรอกว่าคริสตจักรจะทำอะไร So here is a relationship between now the kings and priests where they have to need each other. นี่ก็คือความสัมพันธ์ของกษัตริย์และนักบวช One cannot exist without the other. ไม่สามารถขาดคนใดคนหนึ่งได้ Okay, so but of course it has to be reciprocated by the church. แต่ว่ามันก็ต้องเป็นระบบที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน The pastors in the church and the church leadership need to know how to provide the covering. ศิษยาภิบาลและผู้นำในคริสตจักรก็จะต้องรู้ว่าจะปกคุมเหล่านักธุรกิจนี้อย่างไร If the pastors and the church leadership want business people to come there and not try and take over, they must provide the covering. เพราะว่าถ้าศิษยาภิบาลและผู้นำในคริสตจักรไม่ต้องการให้นักธุรกิจควบคุมคริสตจักรก็ต้องรู้วิธีที่จะปกป้องเขา They should be praying for the business people. จะต้องอธิษฐานเผื่อนักธุรกิจ They should be interacting with the business people. จะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับนักธุรกิจ My first pastor used to come into my boardroom and pray with us during board meetings. ศิษยาภิบาลคนแรกของผมเคยเข้ามาในห้องประชุมที่บริษัทแล้วอธิษฐานในห้องประชุมนั้น It doesn't have to be the pastor. If it's a big church, it can be anybody in leadership. It's the same covering. ถ้าคริสตจักรใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นศิษยาภิบาลก็ได้อาจจะเป็นหนึ่งในผู้นำของคริสตจักรก็ได้ He also used to come into my office and coach my staff. ศิษยาภิบาลผมก็เคยมาที่บริษัทของผมแล้วก็สอนพนักงานของผมด้วย Now he has retired and a younger pastor has taken over. ตอนนี้ศิษยาภิบาลของผมนั้นเกษียณแล้วก็มีศิษยาภิบาลหนุ่มเข้ามาดูแลแทน His name is Pastor Paul. ชื่อของศิษยาภิบาลคนใหม่คืออาจารย์พอล And the very first thing I did here on Wednesday morning was tell you about my covering, Pastor Paul. แล้วสิ่งแรกที่ผมพูดให้คุณฟังก็คือพูดถึงศิษยาภิบาลพอลซึ่งเป็นคนที่ปกคลุมผมฝ่ายวิญญาณ So he phones me up very often. แล้วเขาก็โทรหาผมบ่อย And he says, Dave, can we have breakfast together or can we have lunch together? ๆเราก็จะบอกว่าเดฟเรามาทานอาหารเช้าด้วยกันไหม I say, of course. When do you want me? Let's do it. ผมก็บอกว่าได้เลยอาจารย์ต้องการเมื่อไหร่เราก็นัดพบกันเลย So I'm booked over a year in advance, but I still drop everything to go and have breakfast with my pastor. ตารางของผมนั้นถูกจองไปจนถึงปีหน้าแล้วแต่ผมก็ทำตัวให้ว่างเพื่อไปพบกับศิษยาภิบาล And then we talk and he tells me what they're praying about in the prayer meetings at church. เวลาเราคุยกันศิษยาภิบาลก็จะเล่าให้ฟังว่าอธิษฐานเผื่อผมเป็นอย่างไรบ้าง He tells me they're praying for my company and for my staff by name. แล้วก็พูดว่าอาจารย์บอกว่าได้อธิษฐานเผื่อบริษัทของผมและอธิษฐานเผื่อพนักงานของผมรายบุคคลเลย And they tell me what is the prophetic, what do they see over our business แล้ and ว so อาจาร on. ย์ก็บอกผมเป็นคำเผยพระวจนะว่าเห็นอะไรบ้างในธุรกิจ We have intercessors who send us reports every 2 weeks. What is the Lord telling them about our business? เรามีนักอธิษฐานวิงวอนที่ส่งรายงานมาหาเราทุกๆ2 อาทิตย์ว่าในขณะอธิษฐานเขาพระเจ้าบอกอะไรบ้าง They are so accurate that sometimes I think they're looking at all my emails. เขานักอธิษฐานวิงวอนนั้นพูดได้ถูกต้องจนกระทั่งผมคิดว่ามาดูอีเมลผมหรือเปล่า But all of this collectively is a covering to look after me in the marketplace. สิ่งหลายๆสิ่งนี้ก็คือการปกป้องฝ่ายวิญญาณเพื่อให้ผมออกไปทำธุรกิจ And they do that for all of the business people in our church. แล้วเขาทำแบบนี้กับนักธุรกิจทุกคนในคริสตจักร Now here's the interesting thing. ตอนนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ Used to have an older pastor at my church. ผมเคยมีศิษยาภิบาลอาวุโสที่คริสตจักร And then there's me. แล้วก็เป็นผม And then there's my son who was a youth pastor. แล้วก็มีลูกชายของผมที่เป็นศิษยาภิบาลชนรุ่นใหม่ And a young man down here's name was Paul. แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งคนหนุ่มชื่อพอล My son was Paul's youth pastor. ลูกชายของผมเป็นศิษยาภิบาลอนุชนของพอล Paul is now the senior pastor. แต่ตอนนี้พอลเป็นศิษยาภิบาลอาวุโส He's very young, เขาหนุ่ม but he's very wise and a very good pastor, แต่ well เป็น trained. ศิษยาภิบาลที่ดีและฉลาดหลักแหลม And even though I'm a senior business guy, I'm an old man, ถึงแม้ว่าผมนั้นเป็นนักธุรกิจอาวุโสเป็นคนแก่แล้ว I still come under my pastor. แต่ผมก็อยู่ภายใต้ศิษยาภิบาลของผม And you know what? แล้วคุณรู้ไหม
the church prospers so much. คริสตจักรนั้นเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก And we prosper so much in the marketplace. แล้วเราก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในธุรกิจ Because of that close relationship. เพราะว่าความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนั้น And we are transforming the community in our city. แล้วเราก็กำลังเปลี่ยนแปลงสังคมของเราแล้วก็ในท้องถิ่นของเราและเมืองของเรา Because both sides know how to work together. เพราะว่าแต่ละฝ่ายรู้ว่าจะทำงานร่วมกันอย่างไร Okay, so that just gives you an idea of how business people and church should really operate together. นั่นคือผมก็ให้คุณเห็นถึงว่านักธุรกิจและคริสตจักรทำงานร่วมกันอย่างไร Now I just want to show you, I've got about 20 minutes left. I just want to show you how to do business in the marketplace. แล้วผมมีเวลา 20 นาทีตอนนี้จะอธิบายให้ฟังว่าเราจะทำธุรกิจอย่างไร I want to give you an example of how we did a deal where everybody prospered in the deal. ผมจะอธิบายถึงตัวอย่างที่เราทำธุรกิจแล้วทุกๆฝ่ายได้รับประโยชน์ Since Wednesday, I've been saying that the marketplace is driven by greed and fear. ตั้งแต่วันพุธผมพูดว่าแวดวงธุรกิจนั้นถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภความเห็นแก่ตัว Even the Christian business people are trading the Babylonian way. แม้แต่นักธุรกิจคริสเตียนก็ค้าขายแบบชาวบาบิโลน They are all trying to maximize their own self-interest at the expense of everybody else. เขาพยายามที่จะทำเพื่อให้ได้ประโยชน์ของตัวเองในขณะที่เป็นค่าใช้จ่ายของฝ่ายอื่น That's not God's way. นั่นไม่ใช่หนทางของพระเจ้า As I've said many times, it's all about caring and sharing, and if we do that, we all prosper. ผมพูดตลอดว่าทุกการทำธุรกิจคือการห่วงใยและแบ่งปันเพื่อให้ทุกฝ่ายเจริญรุ่งเรือง That means that if we do it God's way, we will make much more money. นั่นหมายความว่าถ้าเราทำตามวิธีของพระเจ้าเราจะทำเงินได้มากกว่าที่เคยทำเป็นอย่างมาก Now, it's not all just about making money. Money is a tool to bring the kingdom of God into the แต่ earth. จริงๆมันทุกอย่างก็ไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างเดียวเงินเป็นแค่ตัวขับเคลื่อนที่ทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จ Okay, so my corporation is an acquisitions group. We buy businesses. กลุ่มบริษัทของผมคือเป็นกลุ่มบริษัทที่เข้าไปซื้อกิจการ We own a very large 5-star women's health club. เรานั้นเป็นเจ้าของกิจการฟิตเนสสำหรับผู้หญิง5 ดาวเลย My wife is the managing director of that club. ตอนนี้ภรรยาของผมเป็นกรรมการบริหารบริษัทนี้ Some years after we bought that club, we heard that a competitor was struggling, not doing very well. ในขณะหลายๆปีหลังจากที่เราซื้อกิจการนี้เราได้ข่าวว่าคู่แข่งของเรานั้นเป็นที่เป็นฟิตเนสเหมือนกันเนี่ยดำเนินธุรกิจไม่ได้ดีเท่าไหร่ So my wife came to me and said, what should we do with this business that's struggling over here? ภรรยาก็เลยมาบอกว่าเราจะทำยังไงดีกับธุรกิจคู่แข่งเนี่ยที่ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ So I said, why don't you go and make friends? It's a women's club. Why don't you go make friends with the lady? ซึ่งเป็นคลับสำหรับผู้หญิงผมก็เลยบอกภรรยาว่าทำไมไม่ไปเป็นเพื่อนกับเจ้าของเขาดูล่ะ And why don't you see if she wants to sell the club? แล้วก็ลองไปดูซิว่าเขาอยากขายธุรกิจเขาหรือเปล่า And if she wants to sell it, you can offer her a generous amount of money. แล้วถ้าเจ้าของต้องการขายก็ให้เสนอเงินที่แบบใจกว้างหน่อยนะ So my wife did this. ภรรยาผมก็ทำตาม But the lady was quite indignant. แต่ผู้หญิงคนนั้นก็มีความเย่อหยิ่ง She said, no, we're okay. We don't need to sell. แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราทำได้โอเคเราไม่อยากขาย I think she was just a bit too proud to say they were struggling. แต่ดิฉันผมคิดว่าเจ้าของก็คงเย่อหยิ่งเกินไปที่จะบอกว่ามีปัญหา Which is fine. So we said, okay, if you ever have a problem, come and talk to us. เราก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้ามีปัญหาก็มาคุยกับเราได้ So maybe 6 months later, she came back. แล้วหลังจากนั้น6 เดือนเจ้าของก็มาหาเรา By now, she's heavily pregnant. แล้วตอนนี้เธอก็ท้องแก่ Her business is collapsing. แล้วธุรกิจก็กำลังจะล่มสลาย All of her members are leaving. They're not coming back. สมาชิกในฟิตเนสก็ออกไปแล้วไม่กลับมา She cannot pay her bills. จ่ายค่าใช้จ่ายไม่ได้ The electricity is being turned off. ค่าไฟก็จะถูกตัด The landlord is going to lock them out because she's not paying the rent. เจ้าของที่ก็กำลังจะปิดประตูเพราะว่าไม่จ่ายค่าเช่า And she came back to us and she said, please buy my business. กลับมาก็บอกว่ากรุณาช่วยซื้อธุรกิจฉันเถอะ And she said, I know it's declined over the last 6 months. ฉันรู้ว่าธุรกิจนั้นกำลังแย่ลงใน 6 เดือนที่ผ่านมา So now it's only worth this much. ตอนนี้มีค่าแค่นี้
And she said, I will sell it to you for this much. I just have to get out. I'm pregnant. I'm stressed out. ก็คือขายแค่นี้แหละไม่แพงเพราะว่าท้องแก่แล้วก็อยากจะขายแล้วก็ She was crying. She was very distressed. เธอนั้นเครียดมากแล้วก็ร้องไห้ So here we are faced with a choice. แล้วตอนนี้เราก็เจอกับทางเลือก We can say, isn't God good? He's giving us this business for free. เราอาจจะบอกว่าโอ้โหพระเจ้าแสนดีใช่ไหมเนี่ยเหมือนให้ธุรกิจนี้ฟรีกับเราเลย And then we buy it for very little money and this woman goes away. แล้วเราก็ซื้อธุรกิจด้วยเงินเล็กน้อยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ But she goes away into poverty and debt. แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องพบกับความยากจนและเป็นหนี้ And has to have a baby in all of these bad circumstances. แล้วต้องมีลูกในขณะที่สถานการณ์แย่มาก Is that God's way? นั่นคือหนทางของพระเจ้าไหม No, of course not. But that's what most people do. นั่นคือไม่ใช่หนทางของพระเจ้าแต่นั่นคือหนทางที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะทำ Our job as Christians in the marketplace หน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนในธุรกิจ is to bring prosperity. ก็คือการนำความเจริญรุ่งเรือง Is all about caring and sharing. ทุกอย่างเกี่ยวกับการห่วงใยและแบ่งปัน And it works both ways. และทั้งสองฝ่าย This is what I've been trying to teach you. นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะสอนคุณ If we prosper this lady who is in trouble, ถ้าเราสามารถทำให้หญิงคนนี้ที่กำลังประสบปัญหาเจริญรุ่งเรือง she will prosper us back. เธอก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองเช่นกัน How can we possibly do this? แล้วเราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร So my wife came to me and said, what will we do with this lady now? ภรรยาผมก็มาถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรกับผู้หญิงคนนี้ So I said to her, okay, you can go back to her and offer the original price for her business. ผมก็บอกภรรยาว่ากลับไปหาผู้หญิงคนนี้แล้วบอกว่าเราจะซื้อในราคาเริ่มต้นเริ่มแรกที่เราเสนอไป And we will make sure all her bills are paid, her lease paid out, everything. แล้วเราจะจ่ายเงินทุกอย่างที่เธอค้างอยู่ And when we did this lady is looking at us thinking, are you mad? แล้วเมื่อเราทำสิ่งนี้ผู้หญิงคนนั้นก็มองว่าพวกคุณบ้าหรือเปล่า And we don't really want her club, her building. We want her members. จริงๆเราไม่ต้องการคลับของเธอหรอกเราไม่ต้องการตึกเราต้องการสมาชิก So we said to her, you must get on the phone and call all of your members. ผมก็เลยบอกให้ผู้หญิงคนนี้โทรหาสมาชิกทุกคน All the ones that have left your club now. แม้ว่าคนที่เคยออกไปแล้วก็ให้โทร Everybody that walked through your door in the last 10 years on your database, phone them. ทุกคนที่เดินเข้าประตูคลับของคุณนั้นให้โทรทุกคนเลยจาก10 ปีที่ผ่านมา And tell them to come and join our club. แล้วบอกว่าให้เขามาร่วมกับคลับของเรา They can join for free. มาร่วมแบบฟรีๆก็ได้ Because they still have membership left at your club. เพราะว่ายังมีเวลาที่เป็นสมาชิกของคลับเก่าอยู่ So they can come with that membership and work the duration of that membership for free at our club. สามารถใช้เวลาที่ยังเหลืออยู่กับคลับของเราได้ And we know if they come to our club after a few weeks, they will love it. แล้วผมก็รู้ว่าถ้าเขาได้มาคลับของเราไม่กี่อาทิตย์เขาก็จะชอบคลับของเรา And they will sign up as members years after years after years. แล้วสุดท้ายก็จะมาสมัครสมาชิกกับเราแล้วต่อทุกปีทุกปี And we said to this lady, every time another member comes, we will pay you more. แล้วเราก็บอกผู้หญิงคนนี้ว่าถ้ามีสมาชิกเก่าเข้ามาคลับของเราเราก็จะจ่ายเงินผู้หญิงคนนี้มากขึ้น And every time we get to 50 members, we'll pay you more even for the next 50. ก็คือ 1-50 คนแรกจ่ายเท่านี้ถ้ามากกว่า50 คนก็จะจ่ายมากขึ้นมากขึ้น So we have now incentivized her to build our business. เราก็ให้มีข้อจูงใจให้เธอนั้นนำสมาชิกเข้ามามากขึ้น And at the same time, make lots of money for herself. แล้วในขณะเดียวกันเธอก็สามารถทำเงินได้อย่างมาก You know what? She sent us so many members. รู้ไหมว่าเธอนั้นส่งสมาชิกมาให้เราเยอะมาก Over and over, they kept coming in. ส่งมาไม่หยุดเลย And you know, almost all of them joined our club. แล้วเกือบทุกคนที่ส่งมาก็ร่วมกับคลับของเรา So she went away a wealthy woman. เธอก็ออกจากธุรกิจกลายเป็นผู้หญิงที่มีมั่งคั่ง She had her baby in peace and calm. แล้วก็มีลูกโดยสงบสุขและนิ่ง And she's now comfortable with her family, no poverty and no debt. แล้วตอนนี้เธอก็มีความสุขกับครอบครัวไม่มีความยากจนไม่มีหนี้สิน But all shall prosper. เพราะว่าทุกคนจะต้องเจริญรุ่งเรือง Not only her, us as well. ไม่ใช่แค่เธอเราเช่นกัน And as I've told you, we need to learn to work in multiples. นั่นที่ผมเคยบอกว่าเราจะต้องเรียนรู้วิธีที่จะทวีคูณ So what we paid her
gets multiplied every year because these members keep signing and joining year after year. แล้วสิ่งที่เราจ่ายเธอเราก็ได้รับการทวีคูณเพราะว่าสมาชิกเหล่านั้นก็สมัครต่อทุกปี And you know that was 8 years ago. แล้วนั่นคือ8ปีที่แล้ว She still sends her friends to come and join our club. เธอก็ยังคงส่งเพื่อนเธอมาร่วมกับคลับของเรา This is God's way in the marketplace. นี่คือวิธีของพระเจ้าในธุรกิจ We all prospered, we all made more money, and there was no poverty, no Babylon even got near our deal. แล้วก็ทุกคนก็ได้รับความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ไม่มีอาณาจักรบาบิโลนใกล้เราเลย Simply because of caring and sharing in the marketplace. ง่ายๆเลยเป็นเพราะว่าการห่วงใยและแบ่งปันในธุรกิจ And that is how we eliminate self-centeredness and greed out of the marketplace. นั่นคือวิธีที่เรากำจัดความเห็นแก่ตัวความโลภในธุรกิจ And if you guys all do that, แล้วถ้าทุกคนที่นี่ทำเช่นนั้น you will have a glory-filled Thailand. พระสิริก็จะเติมเต็มแผ่นดินไทย Okay, so let's work with that. ให้เราทำแบบนั้นนะ Okay, can I just have my one slide up there, please? ขอให้โชว์สไลด์ของอาจารย์นะคะ Have you guys enjoyed the teaching I've been giving you? ทุกคนรู้สึกสนุกกับสิ่งที่ผมสอนไหมครับ Okay, good. So here on the slide is a website that we are building. บนสไลด์ก็คือเว็บไซต์ที่ผมกำลังทำอยู่ This website will be launched at the end of April. ซึ่งเว็บไซต์นี้จะถูกเปิดเนี่ยสิ้นเดือนเมษายน This is the website of Kingdom Investors or KI. เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ Kingdom Investor หรือ KI So that's the marketplace ministry that we grew and that we lecture from. ซึ่งเป็นพันธกิจที่ผมทำในแวดวงธุรกิจเพื่อที่จะสอนเรื่องนี้ So anybody can join and it's free. ใครก็ตามสามารถเข้าร่วมเว็บไซต์นี้แล้วสามารถสมัครสมาชิกได้ฟรี And all of our lectures are now being refilmed so people can use them. แล้วก็สิ่งที่เราสอนก็จะถูกถ่ายวิดีโอแล้วก็นำขึ้นเว็บไซต์ It's all going to be in English, so you have to employ Pauline. โอเคจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จ้างดิฉันได้ค่ะ But many of you can speak English anyway, แต่ right? ว่าหลายๆคนก็พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว Okay, so on that website, it's not only lectures. ในเว็บไซต์ไม่ใช่มีแค่คำสอน We will film stories as they happen. แล้วเราก็จะอัดวิดีโอเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง You know, for example, I take every Wednesday, the whole day, to go and pray to the Lord. อย่างเช่นผมนั้นจะใช้เวลาวันพุธทุกๆพุธนั้นอธิษฐานกับพระเจ้า Even though I'm running over 30 companies and a big ministry, I still go and pray, be with the Lord for a whole day. ถึงแม้ว่าผมนั้นมีบริษัทที่ต้องดูแล30บริษัทแต่ผมก็เลือกที่จะใช้วันพุธนั้นอธิษฐานกับพระเจ้า Because intimacy with the Father should be your first priority. เพราะว่าความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพระบิดาต้องเป็นความสำคัญอันดับแรก All the things I'm teaching you about a sheep nation come from listening to the Lord. ทุกสิ่งที่ผมสอนคุณไม่ว่าจะเป็นประเทศของแกะนั้นผมก็ได้มาจากการฟังจากพระเจ้า We are pioneering stuff. This has never been done in history. เรากำลังบุกเบิกสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในประวัติศาสตร์ There is nobody to ask. There are no books. There is no videos. ไม่มีหนังสือไม่มีวิดีโอไม่มีอะไรเรื่องนี้มาก่อน So I go and pray to the Lord on Wednesday for the whole day for information. ผมก็ไปหาพระเจ้าในวันพุธอธิษฐานทั้งวันเพื่อรับข้อมูลจากพระองค์ And many people ask me, what do you do? What does that look like? แล้วทุกคนก็จะหลายคนจะถามผมว่าแล้วคุณทำอะไรทำยังไง So last week we filmed a pray day. อาทิตย์ที่แล้วเราก็เลยอัดวิดีโอวันอธิษฐาน This means we travel in the four-wheel drive for many miles into the bush. เราก็เดินทางไปในรถขับเคลื่อน4ล้อไปในป่า Because I want to get away from technology and telephone signal. I just want to be with God. เพราะผมอยากที่จะออกห่างจากเทคโนโลยีจากสัญญาณโทรศัพท์อยากจะอยู่แต่กับพระเจ้า And when we get to this big lake out in the bush, แล้วเมื่อเราไปอยู่ริมทะเลสาบในป่า we jump on a jet ski เราก็ขับเจ็ตสกี and go further to the other side of the lake and into the bush แล้วก็ไปทะเลสาบฝั่งตรงข้ามแล้วก็เข้าไปเดินในป่า and set up an awesome camp แล้วก็มีตั้งแคมป์ and then open the Bible. This is the Bible these days. แล้วก็เปิดพระคัมภีร์ And then read and pray to God อ่านพระคัมภีร์แล้วอธิษฐานกับพระเจ้า and listen to hear His voice showing me the Logos word. แล้วก็ได้ฟังจากพระองค์แล้วก็เขียนสิ่งที่พระองค์บอก And then we discuss all the principles of praying for the day. แล้วเราก็
ถกกันเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้รับแล้วก็อธิษฐานสำหรับสิ่งเหล่านั้น So all of these films will be up on KI's website. ซึ่งสิ่งที่เราทำนี้ก็จะถูกถ่ายวิดีโอแล้วเอาขึ้นเว็บไซต์นี้ And then we will also do webinars every month. แล้วเราก็จะมีประชุมทางเว็บคือเว็บบินาทุกๆเดือน Because we can't keep traveling so much. เพราะว่าเราจะเดินทางมากตลอดไม่ได้ Last year I did 78 KI lectures like this. ปีที่แล้วผมสอนไป78 Only 23 in Australia. มีแค่23ที่ในประเทศออสเตรเลีย This means 55 around the world traveling. นั่นหมายความว่าผมเดินทางไป55คาบทั่วโลก It's impossible to keep doing that. ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำแบบนั้นไปเรื่อย So for everyone who joins KI, we will do webinars. ๆ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สมัครเข้าร่วม KI เราก็จะมีการประชุมกันผ่านทาง And that means thousands of people can log on at the same time. หมายความว่าคนเป็นพันๆคนสามารถเข้าร่วมประชุมได้ในเวลาเดียวกัน And we can have a short talk and then ask questions and give answers. เราสามารถมีการพูดคุยสั้นๆแล้วก็ตอบคำถามได้ Again, it's all free. แล้วก็ฟรีหมดเลย We only have one objective, เรามีจุดประสงค์เดียวเท่านั้น and that is to see Babylon wiped out of the ก็ marketplace คือการกำจัดอาณาจักรบาบิโลนในแวดวงธุรกิจ and glory fill Thailand. แล้วก็ให้พระสิริเต็มแผ่นดินไทย Okay. So I just want to close with a prayer, please. ผมอยากที่จะจบลงด้วยการอธิษฐาน This is a prayer written by Sir Francis Drake. นี่เป็นคำอธิษฐานที่เขียนโดย Sir Francis Drake Sir Francis Drake was a great British seaman or mariner. เขาเป็นทหารเรือผู้ยิ่งใหญ่ He used to sail those big sailing ships around the world when we thought the world was flat. เคยแล่นเรือไปทั่วโลกในขณะที่เมื่อก่อนคนเชื่อว่าโลกนั้นแบน He was by far the greatest mariner of his age. สมัยก่อนนั้นเป็นนักทหารเรือที่ดีที่สุด And he had a very powerful faith in the Lord. แล้วก็มีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ And he wrote this prayer. แล้วเขาก็ได้เขียนคำอธิษฐานนี้ So let us pray. ให้เราอธิษฐานด้วยกัน Disturb us, O Lord, ให้เร้าใจเราเถิดพระเจ้า when we are too well pleased with ourselves. เมื่อเรานั้นรู้สึกชื่นชมยินดีกับตัวเองมากเกินไป When our dreams have become true because we dream too little. เมื่อความฝันของเรากลายเป็นความจริง เพราะเราฝันเล็กเกินไป When we arrive safely because we sailed too close to the shore. เมื่อเราถึงฝั่งอย่างปลอดภัย เพราะเราแล่นเรือออกไปสั้นเกิน Disturb us, O Lord, เร้าใจเราเถิดพระเจ้า when, with the abundance of things we possess, เมื่อเรามีทุกอย่างอย่างอุดมสมบูรณ์ we have lost our thirst for the waters of life. เราจึงไม่กระหายหาน้ำแห่งชีวิต And having fallen in love with life, แล้วหลงรักกับชีวิต we have ceased to dream of eternity. เราเลิกที่จะฝันถึงนิรันดร์ And in our efforts to build a new earth, และในความพยายามที่จะสร้างโลกใหม่ we have allowed our vision of the new heaven to เรา dim. ก็ปล่อยให้นิมิตของสวรรค์นั้นลิบหลี่ลง Disturb us, O Lord, เร้าใจเราเถิดพระเจ้า to dare more boldly, ที่จะกล้ามีความฝันอย่างกล้าหาญ to venture on wider ที่ seas, จะกล้าออกไปเผชิญแม่น้ำที่ใหญ่ขึ้น where storms will show your mastery. ที่พายุจะให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ Where losing sight of land, we shall find the stars. เมื่อเรานั้นสูญเสียแผ่นดินเราจะพบกับดวงดาว We ask you to push back the horizon of our hopes เราขอให้พระองค์นั้นผลักความฝันความหวังของเราออกไป and to push us into the future with strength, courage, hope, and love. แต่ผลักดันเราด้วยความหวังความเข้มแข็งและความรัก Amen. อาเมน God bless you, ladies and gents, and thank you for listening. ขอให้พระเจ้าอวยพรแล้วก็ขอบคุณที่ฟังนะครับ I hope to see you all on the KI website. แล้วผมก็หวังว่าจะพบกับคุณที่ KI เว็บไซต์นะครับ